เราต้องใช้รถนะบ้านเอื้อทร3 แรลลี่ครั้งที่1เส้นทางกรุงเทพการตรงนี้เองนี่ที่นี่เองนี่เสาร์ที่29 ถึง 30 มิถุนายน 56จัดโดยไม่ได้แล้วเมืองไทยต้องออกรถเลยไม่มีจักรยานเตรียมตัวออกกลับทางไหนครับฮะกลับนี่เลยกลับปกติอะไรมั้งไม่รู้ดิหรือจะกลับตรงนู้นก็อ้อมมานะแล้วแต่ดิทำเรือกลับไม่ได้ที่มีอยากอ้อมหรืออยากอะไรอ่ะกาแฟให้หลากหลายโอ้เซอรี่คันเดลโล่ไปไปได้10 โมงเริ่มจะออกจากสวัสดีครับตัดสินใจจะไปทางไหนกันเขาปิดทริปแค่นี้ในการเริ่มออกกับบ้านลมแรงเดี๋ยวเขาหน้าลงให้เดี๋ยวก่อนอันนี้ก็ลงไม่ทันเลยเนี่ยเกือบไม่ทันน่ะใจท่านเป็นเดลโล่1ใจอัน3ข้างหน้าใจอันฟังเสียงว่าอย่าไปตกปลาบ่อไหนครับไหนนะนี่ตกปลาบ่อนี้นกกระยาง
ถึง3 แยกปูทะเลเลี้ยวขวากลับบ้านถ้าถนนเทียนทะเลออกมาจากร้านกาแฟก็ 2.55 กิโลเมตรเอาเจอรถดิมเกตลงดินอยู่เป็นใจไทยให้หมดเมมหัวประยงละเป็นบ่อตกปลาสร้างไม้ออกมาทีนี้ก็มา 10:12 นาทีก็ยังมีคนถีบปั่นเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับความเร็วอยู่ที่27 28 26 25 27 28ช่วงนี้ช่วงต้นสั่งปล่อยก่อนผ่านคลอง1 3 กิโลเมตร 3 กิโลจุด 10เราจะใช้ความเร็วแล้วเครื่องกลางจาน2ตัวนี้ความเร็วยังอยู่ได้30อยู่30ตัวนี้มีเนโรนำหน้ายาซีนำหน้าคือสะพานคลอง2ไปก่อนคลอง3 4 กิโลเมตร 10ใช้ความเร็วได้ช่วงใกล้จะหมดเมมถ่ายให้หมดเมมแค่ไหนครับวันนี้โชคดีไว้โอกาสหน้าค่ะว่าไม่เจอกันไม่ทราบจะที่ไหนนะครับสะพาน4
กิโลเมตรที่ 4.50 สะพานเดี๋ยวยังมีอีกเหรอ